เอามาน้ำมูเนี่ยรุ่นฟันแท้ขึ้นไปแต่ว่าบ่เกิน3 คู่นะถ้า4 คู่ก็เกินอันนี้จะต้องอยู่ฟันแท้ไม่เกิน3 คู่สำหรับรุ่นฟันแท้ขึ้นมาก็จะเป็นฟันแท้1 คู่2 คู่และ3 คู่เท่านั้นนะคะในเพศเมียมีอยู่เพียง1 ตัวก็คือน้องหยกขาวลูกของหยกขาวแม่ดอกคุณอะไรนะครับอ๋อครับนะครับมีตัวผู้อยู่2 ตัวตัวเมียอยู่เพียงตัว